สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทำแกงหน่อไม้ดองไก่นะครับผมนะมาชมด้วยกันเลยเนาะอร่อยแน่นอนครับผมนะมีดอกไม้ดองเส้นนะครับผมนะล้างทำความสะอาดต้มเรียบร้อยนะครับผมนะลวกอีกทีหนึงเนาะเนื้อไก่นะครับผมนะประมาณ200 กรัมนะครับผมมีใบกะเพรานะครับใบมะกรูดครับพริกสดซอยกระเทียมสับครับมีผงปรุงรสนะครับพริกไทยป่นน้ำปลาน้ำมันแล้วก็พริกแกงนะครับผมน้ำเปล่าครับมาจบด้วยกันเลยนะครับผมนะกับข้าวบ้านๆเลยครับผมนะแก๊สครับเติมน้ำมันครับใส่กระเทียมทุบครับผมนะตามด้วยพริกแกงเผ็ดประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับผมนะเป็นพริกแกงซื้อจากตลาดนะผมไม่ได้ทำเองเนาะพริกแกงให้หอมนะครับผมนะใส่เนื้อไก่ลงไปครับเป็นน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับผมนะใช้เป็นเนื้อส่วนอกเนาะจะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะครับผมพริกสดซอยนะครับผมเนาะใบมะกรูดครับเดี๋ยวเติมน้ำลงไปเนาะพอน้ำแกงเดือดนะครับเดี๋ยวจะปรุงรสเนาะนะครับผมนะถ้าใครสนใจเมนูนี้เชิญครับผมใส่ผงปรุงรสน้ำปั่น1/2 ช้อนนะครับ1/2 ช้อนโต๊ะครับพริกไทยป่น1 ช้อนชาครับน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะครับอร่อยแน่นอนครับมาครับทุกท่านครับผมนะแกงไก่หน่อไม้ดองนะครับผมแซ่บๆเลยครับผมนะแกงเผ็ดเนาะแกงแบบบ้านๆเลยครับผมนะขอชิมรสชาตินิดนึงนะครับผมนะ
สชาติเยี่ยมเลยนะครับผมนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมนะแต่ข้าวรอเลยครับทุกท่านครับผมนะมาทานข้าวด้วยกันเนาะพอเดือดได้ที่ผมจะใส่ใบกะเพราหน้าผมเนาะครับทุกท่านครับผมนะร้อนๆเกิดครับผมปิดแก๊สเลยนะครับผมนะมาตักเสิร์ฟเลยนะครับผมหอมมากเลยครับมาครับทุกท่านครับผมนะตักข้าวรอเลยครับผมใครจะทานกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยนะครับอร่อยนะครับผมนะแกงไก่หน่อไม้ดองครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมร้อนๆเลยครับผมโดยพี่ไทยปวดเล็กน้อยนะครับผมนะมาครับผมนะคลิปนี้ก็จบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมารับชมครับผมมาทานด้วยกันครับผมนะแกงไก่หน่อไม้ดองนะร้อนๆกันเลยครับผมนะคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะจะได้ชมผลงานกันต่อไปเนาะนะครับผมจะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนชมนะครับเรื่อยๆนะครับผมนะครับสวัสดีครับผม